สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่เมย์ก็พาน้องฟูจิมานั่งเรือเล่นชมวิวข้างทางกันนะคะไปชมกันเลยตอนนี้นะคะก็รอเรือกันอยู่เนาะเรือกำลังมาแล้วฟูจิบอกว่าเรือมาแล้วแม่เมย์นั่นไงตอนนี้นะคะเรือก็รอเรือมามาแล้วค่ะมาแล้วเดี๋ยวรอเรือจอดนะคะเดี๋ยวเราก็จะลงไปที่เรือกันนะคะไปตามชมกันเลยนะคะว่าลงเรือแล้วค่ะบรรยากาศข้างทางจะเป็นยังไงบ้างจ๊ะมีค่ะมีค่ะอะไรนะคะเหมือนทะเลเลยเหรอเหมือนค่ะดูวิวข้างทางอะไรนะคะเดี๋ยวโทรศัพท์เปียกก็แม่จับอยู่โอเคโอเคน้ำแรงมากเลยนี่ไงแม่เอามือใส่นี่ไว้อยู่เห็นเปล่าเนี่ยอะไรฮะอะไรล่ะไปเอามาทำไมไปแกะข้าง